การเตรียมอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสูตร VW อาหารสูตร VW เป็นสูตรอาหารซึ่งนำมาใช้ในงานเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของกล้วยไม้เป็นส่วนใหญ่เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสูตร VW บีเกอร์พลาสติกเครื่องไมโครเวฟหลอดหยดน้ำกลั่นขวดสำหรับใส่อาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเครื่องวัดค่าความเป็นกรดเบสแท่งแก้วคนสารบีเกอร์ช้อนตักสารกระบอกตวงกระดาษกรองเครื่องชั่งทศนิยม2 ตำแหน่งสารเคมีที่ใช้ในการเตรียมอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสูตร VW ผงถ่านวุ้นน้ำตาลซูโครสไตรแคลเซียมฟอสเฟตน้ำมะพร้าวไฮโดรคลอริกและโซเดียมไฮดรอกไซด์ VW Stock Solution 1 VW Stock Solution 2 Stock Solution 3 ขั้นตอนการเตรียมอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสูตร VW 1. เตรียมน้ำกลั่นปริมาตร250มิลลิลิตรใส่ในภาชนะสำหรับเตรียมอาหารการตวงสารละลายเข้มข้นแต่ละกลุ่มโดยทั่วไปปริมาตร1 ลิตรจะใช้สารละลายเข้มข้นกลุ่มที่1 100มิลลิลิตรสารละลายเข้มข้นกลุ่มที่2 100มิลลิลิตรสารละลายเข้มข้นกลุ่มที่3 5มิลลิลิตร2. การตวงสารละลายเข้มข้นแต่ละกลุ่มปริมาตร500มิลลิลิตรจะใช้สารละลายเข้มข้นกลุ่มที่1 50มิลลิลิตรสารละลายเข้มข้นกลุ่มที่2 50มิลลิลิตรสารละลายเข้มข้นกลุ่มที่3 5มิลลิลิตร 3. ชั่งน้ำตาลซูโคส10 กรัมวุ้น 3.5 กรัมผ
งถ่าน 0.25 กรัมไตรแคลเซียมฟอสเฟต 0.1 กรัม4. ทำการผสมสารแต่ละชนิดโดยการเติมลงไปในน้ำกลั่นที่เตรียมไว้แล้วคนให้ละลาย 5. เติมไตรแคลเซียมฟอสเฟต 0.1 กรัมที่ละลายด้วย1 normal hydrochloric แล้วหยดกรดเกลือลงไปทีละน้อยแล้วคนให้ละลาย 6. เติมน้ำมะพร้าวที่ผ่านการกรองแล้ว75มิลลิลิตรผงถ่าน 0.25 กรัมและปรับปริมาตรของอาหารให้ได้500มิลลิลิตรด้วยน้ำกลั่น 7. ปรับค่า pH 4.8 ถึง 5.0 โดยใช้1 normal hydrochloric หรือ1 normal sodium hydroxide 8. เติมวุ้น 3.5 กรัม 9. นำอาหารมาต้มให้เดือดคนวุ้นให้ละลายจนอาหารใส 10. แบ่งอาหารใส่ขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในปริมาตร5มิลลิลิตรแล้วปิดฝาขวดให้แน่น 11. นำขวดอาหารไปนึ่งฆ่าเชื้อด้วยหม้อความดันไอ 12. นำขวดอาหารที่ฆ่าเชื้อแล้วไปเก็บไว้ในสภาพปลอดเชื้อเพื่อนำไปใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชต่อไป